นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับเป็นการซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพ My Magic Property EP ที่ 8 นะเหลือ3ตอนสุดท้ายแล้ว8 9 10 EP แล้วนี่หมอทัพโดนหนักมากสนามอารมณ์สุดๆนะครับผมทุกคนปุยปุยยำหมอทัพมากแม้กระทั่งนะขึ้นป้ายห้ามเข้าแม่ห้องสอนไปเลยแล้วทุกคนก็ไม่ด่าแฟนเก่าของหมอทัพด้วยคือน้องว่านเขาลูกบุกคนน่ารักขนาดนั้นเดี๋ยวรอดูซิว่า EP นี้หมอทัพจะเอาคืนมาได้หรือเปล่านะครับผมหมายถึงว่าเอาคนรักของปัจจุบันคืนมาได้หรือเปล่าหมอทัพจะไปจีบหนูอินคืนมาได้หรือเปล่านะครับผมจะบอกคนอื่นหรือเปล่าว่าเป็นแฟนกันแล้วอ่ะเดี๋ยวรอดูซิแต่ที่แน่วันนี้มันอากาศหนาวมากเลยอะแบบต้องห่มผ้าห่มนิดนึงนะเพราะว่าแบบมันหนาวเนาะนะมันหนาวเนาะมันหนาวเนาะเอ้ยขนาดไม่ห้องสอนก็ไม่ได้ขึ้นเลยมันหนาวแบบนี้นะผ้าห่มมาแล้วจ้าทุกคนเราก็มีผ้าห่มเหมือนหนูอินละอ่ะลูกเราอุดหนุนมาวันนี้เราอยู่แซดดูผ้าห่มแบบนี้ก็รู้แล้วว่าอยู่ข้างลูก เดี๋ยวไปดูกันดีกว่ากับตอนที่8นะครับผม My Magic Property ทำนายทายทัพครับไปเลยน่ะรถพอหลงตัวเขาไปช่วยกันพอเจมเราเป็นหมอครับเขาเป็นหมอจริงๆครับบินซื้อให้พี่ทัพจะได้ปลอดภัยโว้ยกสิดิตมันไม่น่าทำเรื่องนี้คนเดียวปะงั้นมึงก็จัดการมันได้เลยกูต้องไปแม่ฮ่องสอนเดี๋ยวกูจะไปกับมึงผมฝันเห็นคุณนอนจมกองเลือดผมไม่รู้ว่าจะช่วยคุณทันไหมมีคนมาบริจาคเลือดแล้วนะเจ้าพี่ว่านหลายสิ่งมากกลับมาอยู่บ้านเราลูกดูดิภาพของหมอยังอยู่ในใจตลอดเวลาหมอได้ยินนี่คิดไปแล้วเนี่ยว่าเขาจะไม่รักเราแล้วเนี่ยลูกฉันก็เดอะมูนของจริงมโนเก่ง
อินครับ มาช่วยกบต้นไม้ต้นนี้หน่อย ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวมันตาย อินมือร้อนเลยอ่ะ ไหนเอ้ยมานี่ โอ้พี่ทับ โอ้มือมือเลอะหมดแล้ว เย็นจะตายไม่เห็นจะร้อนเลยขี้โม้ อินกลัวมันตาย อิน ถ้ามันตายเนี่ย เราก็แค่ช่วยปลูกขึ้นมาใหม่ อีกอย่าง ตอนนี้มันก็ยังไม่ตายซะหน่อยนี่ อุ๊ย โอ้โหพี่ทับคุณอินทูครับ อะไรที่มันยังไม่เกิดเนี่ย คุณก็อย่ารีบไปกังวลมันหืมการที่คุณเป็นหมอดูนะ ก็ไม่ได้แปลว่าคุณต้องรู้ทุกเรื่องในอนาคตซะหน่อย อย่าคิดมากเกิน ตาคุณละครับ เฮ้ย เดี๋ยวก็โดนหรอก พี่ว่าเรามาช่วยตั้งชื่อต้นไม้ของเราดีกว่า ชื่ออะไรดีนะ ชื่ออินพุนะ เป็นอินทับไง เอ้ยะชื่อรูปปะเนี่ยอินทับอ่ะ อินทับ พี่พูดผิด อินทับ ต้องเอาชื่อแฟนขึ้นก่อนนะ อินทับไม่ใช่ทับ จะได้ อิน มี นะ ชื่อพี่อยู่ในนี้ด้วยไง สวัสดีครับน้องอินครับ ถ้าเป็นทับอินเนี่ยก็คืออันนี้ทับอินเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องทับอินอยู่แล้วแต่ต้องอินทับคือลูก ladies ไม่ใช่ให้เกียรติชื่อให้อะไรอ่ะ The Devil เลยเหรอโหดร้าย แล้วตอนเนี้ยพ่อทัพเขาเป็นยังไงบ้างอิน พี่ทับเขาปลอดภัยแล้วครับ ไม่เป็นไรแล้วนะลูกนะ ไม่เป็นไร ลูกฉันจะร้องไห้ทุกตอนไม่ได้นะ อิน คราวนี้อินพอที่จะเล่าเรื่องทัพให้ลุงฟังได้หรือยังว่าอินพาเขามาที่เนี่ยทำไม ความจริงอ่ะลุงว่าอินไม่ต้องปิดบังก็ได้นะ ถ้าลุงรู้เนี่ย ลุงจะได้ช่วยดูแลอีกแรงหนึ่ง คือเรื่องมันเกิดขึ้นไวมากครับลุงจุ๋มอินเองก็คิดไม่ทัน แล้วกลัวว่าถ้าคนอื่นรู้พี่ทับเขาจะไม่ปลอดภัยอะครับ อันนั้นก็เข้าใจได้ แต่ตอนเนี้ยก็ไม่ต้องห่วงเลยเนาะทัพเขาก็ปลอดภัยแล้วนี่นะ อินพี่ทับเขาปลอดภัยแล้ว อินไม่ดีใจเหรอลูก เหมือนเรื่องไม่อยากจะจบลง จากที่ลุงเห็นนะอิน ลุงว่าพิทัพเนี่ยเขาชัดเจนกับอินมากเลยนะ โอเคลุง ไม่งั้นลุงจะรู้ได้ไงใช่ไหม เขาช่วยเชียร์มากดีมากลุ ทำ ง ไมยังทำหน้าหงอยอย่างนี้อยู่ ช่วยเชียร์มากดีมากลุง พอครอบครัวเขามา อินก็ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนมั้งครับ เข้าใจ อินคงจะอยู่คนเดียวมานาน จะตัดสินใจอะไรก็ไม่ต้องถามคนอื่นอินเลยจำไม่ได้แล้วอะว่าความเป็นของครอบครัวมันสำคัญขนาดไหน อินฟังลุงนะ ครอบครัวเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากเรามากนักหรอกเขาก็อยากเห็นเรามีความสุข แล้วจากที่ลุงเห็นเนี่ย ความสุขของทัพก็คืออินนี่แหละ ลุง ขอบคุณที่มีลุงอยู่ ขอบคุณที่มีลุงอยู่ โอ้ยลูกเอ้ยโอ้ยมาโอบมาลูกมาร้องทุกวี่ทุกวันเนาะท้องฟ้าสวยมากเลยอ่ะ
รมาขอแรงด้วย อิน คุณสารวัตร ได้นอนบ้างไหมเนี่ยดาวมานี่แล้วอะแล้วก็ถามถึงอินแต่พี่ให้รออยู่ที่โรงพยาบาลอะ ครับ อินไหวไหม พี่ต้องพาอินไปให้ปากคำอะเสร็จแล้วเราไปหาไอ้ทับกัน มันออกจากห้อง ICU แล้ว พรุ่งนี้ครอบครัวไอ้ทับจะย้ายมันไปรักษาต่อที่กรุงเทพ อินจะกลับพร้อมกันเลยไหม อินต้องจัดการเรื่องที่บ้านก่อนนะครับ พี่ต้นครับ เรื่องคนร้ายเป็นยังไงบ้างครับ มันยังไม่รับสารภาพอะมันขอรอเจอทนาย อิน รอยสักธนูคือใคร มีอะไรหรือเปล่าอะ อินยังไม่แน่ใจครับ แต่พี่ต้นคิดว่ามันทำเรื่องนี้คนเดียวอะครับ ไม่ใช่แน่นอน แต่ยังไม่มีหลักฐานอะ มึงรู้แล้วเหรอว่าใครอะ กูยังพูดไม่ได้อะจนกว่าเรื่องนี้จะชัดเจน แต่คนพวกเนี้ยไม่ยอมตายคนเดียวหรอก งั้นเรารีบไปกันก่อนดีกว่า ด้วยต่อเลยครับรับเป็นผู้ร่วมมือการทั้งกับทำแล้วก็ทำคนเดียวครับ ผมประโยชน์หรือเรื่องส่วนตัวครับ อุ๊ยจะเห็นแล้วจะเห็นแล้วจะเห็นแล้ว จากสถานีตำรวจภูธรภูดาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนขึ้นรถกลับกรุงเทพเพื่อดำเนินคดีค่ะ รอยสักธนู หมอการเธอนั่นแหละเดวิล ฝากเยี่ยมไม่ทับด้วยนะเราเจอกันที่กรุงเทพ รีบขึ้นไปหามันได้ล่ะ ถ้ามันตื่นมาไม่เจอยินน่ะ มันงอนแน่ ไอ้ทับเพื่อนเราสร้างเรื่องอีกละ สงสารอินนะ เราไม่สงสารตำรวจจนๆคนนี้บ้างเหรอครับ ไม่อะขับรถดีๆนะครับคุณสารวัตรกูจะนอน อะไรวะ แฟนก็ยังไม่ได้เป็น มึงถ้าง่วงบอกนะ เดี๋ยวช่วยขับ อ่ะ ตื่นมารับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองก่อไว้เร็ว เอาไม่ใช่ แล้วโอ้ยเบาๆลูกเบาๆ ตื่นมารับผิดชอบเร็ว เป็นไงบ้างลูกเจ็บไหม คนทั้งเมืองเขาด่ากันหมดแล้วเนี่ย ก่งแม่ ไม่เห็นอินแน่เลย หนังเหนียวชิบหายเลย ให้พระอะไรอ่ะสัตว์ อุ๊ยอินปะนะ อินปะนะ ไม่ใช่อิน คุณแม่สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ ลูกว่าน มาได้จังหวะเลยลูก นี่พี่ทับเพิ่งฟื้นเลย มาได้จังหวะแม่เดี๋ยวตีแม่อีกคนเดี๋ยวตีแม่อีกคนบ้านมีนาทั้งบ้านเลยนะเดี๋ยวก่อนนะ ขอบคุณนะว่านที่มาให้เลือดทับนะ ยินดีมากๆเลยครับคุณพ่อ พี่ทับ เป็นไงบ้างครับ เรื่องกรุ๊ปพี่มันขาดตอนผ่าตัดอ่ะ พี่ว่าเขาไม่เล่นคอนเสิร์ตที่นี่พอดีอ่ะ ก็เลยแวะมาให้เลือดพร้อมกับแฟนคลับพี่เขาด้วย ขอบใจนะวัน วันดีใจนะ ที่ได้ช่วยพี่ทับ พรหมลิขิตชัด แม่หยุด ๆ แม่ว่าถ้าสองคนไม่ได้ติดอะไร กลับมาคบกันเถอะนะลูก แม่ ครับ เลิ แม่ กกันเพราะดูดวงไม่ใช่เหรอแม่ โอ้ยลูก
สวัสดีครับพี่เดียวเมฆ มาถึงนี้แล้วไม่ขึ้นไปหาพี่ทัพหน่อยเหรอครับ อิน ไม่ดีกว่าครับ คนเยอะครับ แล้วไม่ขึ้นไปหาดาวด้วยเหรอยายคนนั้นอะจะวิ่งขึ้นดอยไปหาอินเลยนะ แล้วไม่ถามอาการพี่ทัพหน่อยเหรอครับ พี่ทัพเป็นไงบ้างครับ ฟื้นไปแล้วล่ะ แล้วก็เรียกพยาบาลมาสั่งยานอนหลับด้วยตัวเองเลย ไม่รู้จะหนีใครอะ หนีคนนี้ไง อ๋อ หนีว่าหนีแฟนเก่า หนีแฟน ได้ เก่า พักเยอะๆก็ดีแล้ว ห ครั นี บ แฟนเก่า ผมฝากเยี่ยมด้วยนะครับพี่เมฆ ฝากบอกไอ้ดาวด้วยว่าเจอกันที่กรุงเทพนะครับ อินกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ ลูกเราเนี่ยมันก็ไม่กล้าเข้าไป ถ้าเป็นฉันจะเปิดประตูพังเข้าไปละโอ้ย ลูกนะลูกชื่อน้อยใจจริงๆลืม พี่อะพี่ทัพเลย คือน้องอะรู้หมดแล้วฉันว่าน้องรู้แล้วพี่สวย ฉันว่าทิวเมฆรู้แล้วว่าชอบอ้ายขอโทษนะพี่แอมพูดเยอะ EP นี้พี่แอมอาจจะอินไปหน่อยขอโทษนะกินนี้ซะหน่อย ผมเป็นหมอ เขาไม่ทำอันนี้ขายเนาะค่ะแม่ เดี๋ยวย้ายพี่ทัพไปกรุงเทพวันนี้ค่ะ ลุ้นฉันว่าวานอ๋อไม่ใช่ ดาว ติดต่ออินได้ไหม ไม่ได้เลยอะโทรไปก็ไม่รับ โทรอีกทีดิ ไม่ติดอะพี่ทัพ จัดของอยู่เลยไม่ได้ยิน โอ้อ้าวร้องเสร็จแล้ว โอ้ย เดี๋ยวพี่อินรีบกลับมาหานะคะ ไม่อยากให้พี่อินกลับ แต่ต้องทำตามสัญญาที่พี่อินพูดไว้นะ ที่บอกว่าจะสอบให้ได้ที่1นะ สัญญาเจ้า พี่อินพาพี่ตั๊กมาจอยเตอร์ สัญญาค่ะ โอเคค่ะแต่สายตาดูหวั่นๆเหมือนเขาจะไม่ว่ากับเรา นี่สิตั้งใจเรียนนะ รู้หรือเปล่า เจ้า ผมลาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับป้าเพียน กินเข้าไปแล้วลูก เดินทางดีๆ แคล้วคลาดปลอดภัยนะ ครับหลวงตา ใจมนุษย์เนี่ยมันอ่อนแอนะเจวิน มันอ่อนแอแล้วก็ไร้เหตุผล คอยระวัง
คอยดูแลใจตัวเองให้ดี อย่าปล่อยให้ไปตามกระแสนะ นี่ท่านเตือนนะครับ หลวงตา ว่าสิ่งที่ตอนนี้คิดอ่ะมันพาตัวเองไปสู่จุดอื่นๆแล้วมันเลยเถิดไปละกลับมาดูใจตัวเองกับว่าต้องการอะไร สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ ญาติคนไข้นายทัพฟ้ากิติโพคินแม่นกับเจ้า คนไข้ลืมของไว้ที่โรงพยาบาลเจ้า โอเคครับ เดี๋ยวผมเข้าไป หลอกให้นางบานโผจะได้รับสายแรงมาก มารับของคนไข้ครับ ชื่อทัพฟ้ากิตติภพคินครับ รอสักกรรมนะเจ้า หรือว่าอะไร หรือว่าลืมจริง นี่เจ้าของใจส่วนตัวของคนไข้ น่าจะลืมไว้ตอนขึ้นรถพยาบาลนะเจ้า ขอบคุณครับ เจ้า คืออะไรอ่ะทับฟ้าวางอะไรไว้อ่ะอิน มึงถึงบ้านยัง เป็นไงวะ ตอบกู อิน มันเป็นไงบ้างอ่ะ กูเป็นห่วง มึงจะตอบกูกี่โมง คุณคนสำคัญของว่านปลอดภัยแล้ว ขอบคุณยิ้มหวานของว่านทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็มาให้เลือดด้วย น่ารักที่สุดในโลกเลยครับ โยนมือถือทิ้งไปเลยลูก อย่าไปดูมัน อย่าไปดูมันเฮ้ยจะด่าว่าก็ด่าไม่ลง อุ๊ยมันกำไรที่หมอซื้อให้ รอนานเลยใช่ไหม เป็นแฟนกันนะ น้องอินของพี่ทัพ ลูกเราชนะลูก หมอทับเธอมันลีลาเนาะสิ่งเขาเล่นดีตลอดเลยเล่นเนียบมากเลยอ่ะ คือร้องไห้แบบสั่งได้ ไม่ได้เป็นไร เหมือนเดิมนี่แหละฮะไม่ได้พัง จริงเหรอ นี่ไงถ่ายด้วยกันมาถ่ายด้วยกัน
เอามากเลยเป็นเล่าพูดจาแบบนี้กับฟ้าได้ยังไงฟ้านี่มันออกจากหอมไม่เชื่อดมเห็น ดังนั้นยังตั้งอยู่3 สิ่ง คือความเชื่อ ความหวังใจและความรัก แต่ความรักยิ่งใหญ่ที่สุด คนเป็นแบบสไตล์น้องอินเนี่ยเดอะมูนเนี่ยชอบปลีกวิเวกต้องโดนแบบนี้แหละวิธีจะง้ออ่ะ ผมแนะนำให้คุณสารภาพนะไงคุณก็ไม่รอดหรอก กูจะบอกให้ก็ได้นะ เอ็นดูตำรวจอย่างพวกมึงอ่ะ กูไม่มีปัญญา มึงเลิกเล่นละครได้แล้ว สารวัตรแค่ละครโง่ๆเนี่ย พวกมึงยิงดูกันไม่ออกเลย อยากรู้เลย ถามมาดิ ยิงเหรอ ก็กูยิงเองอ่ะ ก็เห็นอยู่เสียดายแม่งไม่ตายจะได้จบๆไป มึงระวังปากมึงไว้นะ อะไรอีกอะเหล็กหล่นใส่หัว ก็กูเจาะยางรถ ก็กูจบปะ แล้วไอ้เรื่องรถชนอ่ะ มึงก็ปะ รถชนอันไหนถ้าไอ้รถชนท้ายไม่ได้ทำแล้วก็เรื่องไอ้ยามนั่นน่ะมันเกี่ยวกับกูนะ อย่างนี้มึงก็ยอมรับแล้วใช่ไหมว่ามึงไม่ได้ทำคนเดียวอ่ะ นี่สารวัตรมึงคิดเยอะๆว่าดาราอย่างกูเนี่ยจะทำเรื่องแบบนี้คนเดียวได้ไหม คิดสิครับคุณตำรวจมึงไปคิดดูว่าไอ้หมอทับฟ้าเนี่ยมันมีปัญหากับใคร อย่างงูดิหนู คิดเยอะๆเอาแฟนมาส่งอ่ะ ขอบคุณนะ มึงเป็นไงอ่ะ ได้เรื่องไหม ก็ได้อ่ะ แต่หลักฐานแม่ง จับได้คาหนังคาเขาขนาดเนี้ย หลักฐานยังไม่แน่นอีกเหรอวะ กูไม่ได้หมายถึงกสิดิตมันมีอีก1 คนน่ะที่ร่วมมือกับมัน ป้องฟังนะ ตอนนี้มันแยกเป็น2 เรื่องเว้ย ไอ้กสิดิตอ่ะจะฆ่าคุณธารากับพ่อแม่เขาเพื่อหวังจะเอาหุ้นของโรงพยาบาล 2. มันมีอีก1 คนน่ะที่ฉวยโอกาสเนี้ยจะเก็บไปทับ แล้วไอ้ทับไปเกี่ยวอะไรด้วยวะ นั่นแหละที่กูต้องหา นั่นอย่างนี้ที่อินพูด มันก็ถูกนะ ว่ามันไม่ได้ทำคนเดียวอ่ะ วะอินมารู้ได้ไงวะ หรือกูต้องถามหมอดูบ้างแล้วว่า พาร์ทสืบสวนทำไม่ค่อยดีนะจ๊ะ ดูปลอมๆไปหน่อยแต่พาร์ทรักนี่มันดูจริงไปหมด แล้วมันจะเป็นไหมเนี่ย อะไรวะ ที่มึงมานั่งเบียดกูอย่างนี้นะ อ๋อ อันเนี้ยอ่ะ กูตั้งใจ กูเหนื่อยอ่ะสงสารกูเถอะ ไม่ได้ ที่ทำงาน พอล็อกก็เป็น private ละ
ตอนนี้ก็ได้แล้วนะลุงก็ชินกับที่นี่ได้แล้วนะพอจบงานเนี้ยลุงได้แฟนตำรวจแน่ เคลมแรงมาก ลีลาชิบหาย แล้วดูตำรวจสถานีเขาเข้ามาได้อย่างนี้เลย งงไปหมด เดวิลมาละ เดวิลมาละ มาฆ่าพิชาลาเหรอ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะลูกนะ เดี๋ยวน้องว่านจะมาเยี่ยมนะลูกนะพี่ทัพ คุณแม่ เดี๋ยวก่อนคุณแม่นะ เดี๋ยวก่อนนะคุณแม่ เดี๋ยวสนามอารมณ์จะไปลงที่คุณแม่นะ ค่ะคุณหมอ เฮ้ย คนไข้ ขอโลลาซิแปม 0.5 มิลลิกรัม 1 เม็ดสแตทสแตทครับ ขออนุญาตนอนหลับอีกแล้วจะได้ไม่เจอว่าน เดี๋ยวน้องมา หน้าตาให้มันยิ้มแย้มหน่อยนะลูกนะ แบบเนี้ยนี่ก็ได้ ครับน่ารักแม่ ผมเป็นคนที่ เฮ้ย ยังไม่ทันบอกแม่เลย โอ้ยหนูอินหนูหมออิน ไปไหนมา ตาโตเชยวนะหมอ สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีจ้าสบายดีนะลูกนะ ดีปะเนี่ย สวัสดีครับพี่ครับ ดีจ้า กูโทรไปก็ไม่รับ ติดต่อไม่ได้เลยเป็นเฮียอะไรเนี่ยนึกว่าตายไปแล้วซะอีก กูก็ยุ่งไหมล่ะ แต่กูก็มาแล้วนี่ไง มึงเนี่ยนะยานอนหลับที่คุณหมอขอได้แล้วค่ะ ไม่เอาละ ไม่เป็นไรครับ ไม่เอาละ อิน เอ้ยดาวเธอต้องจับด้วยนะดาว ซื้อกาแฟเลยตอนนี้ด้วยแม่จะคุยกับหนูอิน แม่ ปล่อยเขาคุยไปเถอะค่ะ ไปค่ะคุณทัพพี เทพีปะ อินหายไปไหนมาครับ อินเอามือถือมาคืนพี่ทัพอะแล้วก็จะถามว่าของพี่จะให้เอาไว้ไหนอะ มือถือพี่เนี่ย อินเอามาให้พี่ได้เลย ส่วนของพี่ที่เหลือ เอาไปไว้บ้านอินเลยครับ เป็นไรหึ พี่ทับเดี๋ยวเจ็บแผล เจ็บแผลเรื่องเล็ก แฟนหายนี่ดิ ปากดีแบบเนี้ยต่อให้อินไม่มาหาก็คงหายดีแล้วแหละ เดี๋ยวนะอิน คนที่ควรจะงอนเนี่ย ควรจะเป็นพี่ปะวะ ไม่ อินงอนจ้ะ คิดดูนะ พอโดนยิงปุ๊บ ตื่นมาแฟนหาย แฟนหายไม่พอ ฟื้นมา แฟนงอนอีกไหนอาการคุณมันเป็นยังไงหึเล่าให้หมอฟังสิ เหมือนชื่อเพลงเลยนะ อินขอโทษนะ คืออินทำตัวไม่ถูกอ่ะพี่ทับ คนเยอะแยะ ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาเยี่ยมพี่ในฐานะอะไร
ฐานะแฟนพี่ไง แฟนพี่ทับที่ดูแลไม่ได้เนี่ยนะ พาลูกเขามาเกือบตาย มันน้อยนะ อินตอนนี้พี่ก็ปลอดภัยแล้วไงครับ อีกอย่างนะนี่มีพ่อหมอคนเก่ง เขาให้ของดีพี่มานังเหนียวอ่ะ พี่ทับ เอ้า น้องอินใช่ไหมครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อมึง ถึงเหรอ น้องอิน เห็นคุณแม่บอกว่า น้องอินช่วยชีวิตพี่ทับไว้เหรอ ครับผม ขอบคุณมากนะครับ ยินดีครับ ว่านอินเขาเป็นแฟน พี่ทับเจ็บแผลแล้วครับ เดี๋ยวผมตามพยาบาลให้ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เอง ไม่เป็นไรครับ อินจะกลับพอดี พี่วันตามสบายเลยครับ อ๋อ โอเค อิน เห็นคุณแม่บอกว่า อินเป็นหมอดูเหรอ ดูแม่นด้วยนี่ใช่ปะ พี่ว่านชอบดูดวงเหรอครับ ชอบมากเลยแหละ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย ดูทีไรก็มีคนงอนทุกทีเลยอะเอาเป็นว่า อินช่วยดูให้พี่หน่อยได้ปะ เฮ้ยว่านอินเขาไม่ดูให้ใครง่าย พี่ทับลืมไปแล้วเหรอ ว่าอินเป็นแฟนคลับพี่ว่าน ๆไม่ลืมครับ พี่ว่านจะดูเรื่องอะไรเหรอครับ งั้นเป็นเรื่องความรักแล้วกัน พี่อยากรู้ว่า พี่จะมีโอกาสได้กลับไปคบกับคนเดิมไหม โอ้โห ว่าน อันนั้นถามพี่ก็ได้ พี่ว่านยังรักเขาอยู่เหรอครับ คงใช่มั้ง งั้นไม่ต้องถามหมอดูหรอกครับ เรื่องความรักอ่ะ มันขึ้นอยู่กับคนสองคน ถ้าพี่ว่านยังรักเขาก็ลุยเถอะครับ จริงด้วย ขอบคุณอินนะครับ ที่เตือนสติพี่ งั้นอินขอตัวกลับก่อนนะครับ พูดแบบนี้อย่างไรว่าไง เป็นหมอฉันก็งงนะ หายเร็วๆนะพี่ทับ น้องอินน่ะก็ทำให้หมอทำตัวลำบากอีกแล้ว จะบอกว่าเป็นแฟนก็ไม่ให้บอก จริงๆพี่ทับทำดีนะ อีพีนี้เนี่ยโอเค ไม่ว่าหมอทับละต้องกลับมาเขย่าตัวลูกก่อน ฮัลโหลไอ้ตุนฮัลโหลไอ้ดาวไอ้ยินโทรหามึงยัง อย่างมีอะไรวะ มันชวนแดกเหล้าคืนนี้ ฮะ ไอ้ยินเนี่ยนะ อารมณ์ไหนของมันวะ ไม่รู้มันว่ะ มันบอกห้ามเบี้ยวด้วยนะเว้ย ไม่เมาไม่กลับ โคตรพีค ดิ เจอมึง ตั้งแต่ไปทับเฟิร์นนี่เรายังไม่ได้คุยกัน2 คนเลยนะครับ พี่ก็ยังไม่ได้ขอบคุณว่านดีๆสักครั้งเลย ขอบคุณนะ ที่ให้เลือดพี่อะ ยินดีมากๆเลยครับ แล้ววันดีใจมากๆเลยนะ ที่ได้ช่วยอะไรพี่ทับบ้างอะ ว่า ครับ
พี่ทับพูดก่อนเลยก็ได้ครับ โอเค ไม่เอาดีกว่าว่านขอพูดก่อน คือว่านพูดจริงนะ ที่อยากกลับมาคบพี่ทับอะอยากขอโทษด้วย ที่ตอนนั้นทิ้งพี่ทับไปอะครับ ตอนนั้นทุกอย่างมันรวมกันไปหมดเลยอะขอโทษนะ ไม่เป็นไรวัน เรื่องมันผ่านมานานมากแล้ว ไม่เป็นไร งั้น ถ้าวันนี้ว่านพร้อมที่จะกลับไปโฟกัสเรื่องของเราอะว่านพอมีโอกาสไหมครับ พี่เป็นคนของพี่แล้วดิ คบกันนานยังครับ ไม่นาน แต่ดีมากนะ แล้วพี่ก็มั่นใจด้วย พอถามได้ไหมเนี่ยว่าใคร เมื่อกี้เลยลูก แต่ว่าพี่ทับเกลียดหมอดูไม่ใช่เหรอ ใช่ พี่โคตรเกลียดหมอดูเลย แต่สำหรับพี่นะ อินเขาเป็นอะไรก็ได้ ขอแค่เป็นเขาอะ พี่ทับรู้ตัวปะพี่ทับเปลี่ยนไปมากเลยนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยพี่ทับไม่ยอมแน่ๆอะถ้าอะไรที่ไม่ใช่พี่ทับอะพี่ทับไม่เคยอ่อนให้ใครเลย ว่านถ้าเมื่อก่อนเนี่ย พี่เคยทำอะไรไม่ดีให้ว่านไป พี่ขอโทษนะ ไม่หรอกครับว่านแค่นึกเสียดายเฉยๆอะพี่ทับรู้ปะพี่ทับในตอนเนี้ยเป็นคนแบบที่ว่านเคยอยากให้เป็นมากๆเลยอะ แสดงว่าเมื่อก่อนพี่คงแย่มากใช่ไหม พอหมอดูทักเสร็จเนี่ยว่านเลยหนีพี่ไปเลย จริงๆมันไม่ใช่เพราะหมอดูหรอกพี่ทับมันเป็นเพราะเราสองคนนี่แหละ ตอนนั้นพี่ทับเรียนหนักมาก ส่วนว่านก็ยังเด็ก แล้วพี่ทับเขาติด perfectionist สุดๆเลยว่านแค่รู้สึกว่าวันต้องวิ่งไล่ตามพี่ทับตลอดเลยอะแต่วิ่งตามเท่าไหร่ก็ไม่เคยดีพอ ว่านตั้งแต่เราคบกันนะ พี่ไม่เคยอยากให้ว่านรู้สึกแบบนั้นเลย จริงๆนะ ครับ แต่ว่ามันจังหวะเวลาด้วยแหละพี่ทับ พี่ทับจำได้ปะตอนที่คุณพ่อรู้เรื่องเราอ่ะ คุณพ่อตึงแค่ไหนอ่ะ สุด วันก่อนตอนที่พี่ทับฟื้นอ่ะ คุณพ่อขอบคุณผมด้วยนะ ผมแทบร้องไห้เลย เห็นอยู่ เรื่องอะไรพวกเนี้ยต้องโตก่อนนะถึงรู้ แต่ก็ไม่ทันแล้วเนาะ อย่างน้อยตอนเนี้ยเราก็เคลียร์กันอยู่นะ
เออ นี่พี่ทับ น้องเขาน่ารักดีนะ ดูแลดีอ่ะ เห็นบอกว่าเป็นแฟนคลับว่านด้วยเหรอ ถ้าน้องอยากขอถ่ายรูปเนี่ย บอกว่านนะ ไม่เอาแปลกไป ดูดิ แค่นี้ว่างอนตุ๊บป่องเลยนะ งั้น ฝากดูแลยิ้มหวานของว่านดีๆแล้วกันนะครับ ถือว่าหัวหน้าดอมขอ ดอมคืออะไร พี่ทับไม่รู้จักด้อมเหรอ ไม่รู้ คืออะไรอะ ว่ามีกลุ่มแฟนคลับใช่ปะกลุ่มแฟนคลับก็เรียกว่าด้อม อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เรียกเคลียร์ครอบครัว ผมมีอะไรจะบอก ผมคบกับอินอยู่ จริงเหรอพี่ทับ เยี่ยม รู้อยู่แล้ว เดายากมากมั้งเฮีย ด่าว่าแล้ว 2 คนนี้รู้แล้วเหรอตอนไหนอะว้ายตายแล้ว แล้ววันนี้น้องอินกับน้องว่านเจอกันหรือเปล่า ไม่เหลือครับ โรงพยาบาล หรือว่าสถานีรถไฟอ่ะ เฮ้ย มึงพูดจาดีๆนะ กูมีรถไฟขบวนเดียวเว้ย นี่เดี๋ยวดาว อินเขาบอกอะไรดาวบ้างไหม ว่าห้องวันอะไรพี่หึถึงไม่มาหาพี่ตั้งแต่แม่ห้องสอนละ ไม่รู้อะ ก็มานะ มาตลอดแหละ ฮะ เขาอยู่กับพี่ตั้งแต่พี่ผ่าตัด จนพี่ย้ายมาอยู่เนี่ย แต่น่าจะได้ยินตอนแม่บอกให้พี่กลับไปคบกับพี่ว่านอ่ะ แม่ไม่รู้อ่ะพี่ตายแล้วดาวต้องหาอินให้แม่เดี๋ยวนี้เลยเร็วช่วยแม่หน่อย อินมันน่าจะนอยจริงๆนั่นแหละแม่ มันไม่ใช่แค่เรื่องแม่นะ พี่ทับ ได้โทรศัพท์คืนยัง เช็คIG แฟนเก่าพี่หน่อยละกัน อะไรอีกอะดาว โคตรเยอะเลย เฮ้ย อินเห็นยัง กดถูกใจด้วยค่ะ โอ้ยจะต้องงอหนักแล้วแหละคราวเนี้ย เร็วหน่อยแล้วกันนะพี่ทับ คืนเนี้ยอินมันนัดรวมเพื่อน มันบอกว่าเศร้าจัดเลย ไม่เมาไม่กลับ ไปแล้วนะ บ๊ายบายฝากพี่เมฆดูพี่ทับด้วยละกันนะ บ๊ายบาย ดาว กลับมาช่วยพี่ก่อน พี่จะออกตอนนี้ พยาบาลครับ ขอ notify ห้อง 2706 คนไข้นายทัพฟ้า ขอดิชาร์จแตทโดยหมอทัพฟ้า ขอบคุณครับ เป็นชุด เบาๆหน่อย กินอะไรเยอะแยะ นิดเดียวเอง นิดเดียวได้แดกไป2 ขวดแล้ว ถ้ามันเมามึงเอากันกลับบ้านด้วยนะไอ้2ทำไมเป็นกูอ่ะอ้าวก็บ้านมันใกล้มันไม่ใช่หรอ มันเจออะไรขนาดนั้นเอาไปน้ำแล้วน้ำนี่เนาะ ไม่มีใครรับโทรศัพท์กูเลยค่ะ สักคน แบตหมด ไอ้ดาว ทำไม มึงไม่ใช่เพื่อนกูอีกต่อไป อะไรของมึงคะ จะเป็นน้อง มึงจะบอกกูกี่โมง น้องแฟนแล้วจ้ะ ว่าพี่ว่าน่ะ เป็นแฟนเก่าพี่ทับ คือกูอะไม่อยากจะบอกมึงเท่าไหร่ เพราะว่าพี่ว่าน่ะ กูก็ไม่ค่อยชอบเขา แล้วมึงก็ดันเป็นติ่งเขา กูก็ไม่อยากให้มึงเสียใจก็แค่นั้นเอง แล้วทำไมต้องพี่ว่าไม่บอกพวกมึง โอ้ยเย็นถามจริงสรุปแล้วมึงถึงใครกันแน่เนี่ยฮะ มึงอะไออิน มึงนี่นะ เมื่อไหร่จะบอกกูว่ามึงคบกับพี่กูอยู่ กูจะเดินไปบอกมึงตอนไหน มันควรเป็นพี่มึงปะวะ ที่บอกอ่ะ พี่กูโดนยิงนอนอยู่โรงพยาบาลค่ะ แล้วถ้าแม่มึงคิดว่ากูเป็นคนพาเขาไปโดนยิงหรอกกูช่วยเขาไม่ได้อ่ะ กูจะอยู่ยังไงมึง ไม่มีใครคิดแบบนั้น อย่าคิดมากมึงคิดมากกันไปแล้ว คิดมากไหมวะ ช่วยพูดดิ พูดไปเยอะแล้วแล้วเขาดีชิบหายเลยอะมึงมันดูเหมาะกันอ่ะ ฟังนะอิน มึงไม่เหมาะตรงไหนคะ จริง ใจเย็นใจเย็น ก
ไม่รู้แล้วพวกมึงทุกตัวเนี่ย แดกเหล้าก่อนเลย คืนนี้กูจะซัดให้พวกมึงทุกคนล้มเลย มา มึงอย่าล้มก่อนแล้วกัน โอ้ยพอก่อนนี่แดกน้ำเปล่าปะเนี่ย เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมูดอารมณ์กันบ้างนะครับ ไหนขอเสียงคนอกหักหน่อยแล้วเพลงนี้เป็นบทเพลงของคุณว่านวรายุนะครับ เดี๋ยวคุณมานะพวก ไปไหน อิน พี่ครับ อิน ไม่เอาอย่างที่ว่าเลยพี่เอาเพลงอื่นได้ไหมพี่เปลี่ยนเพลงได้ไหม ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะใจจอยนะคะทุกคนใจจอยใจจอยค่ะ เอาเพลงพิวาน มาเดี๋ยวหมอทับต้องมาอุ้มแล้วฉันว่า อยู่นี่โอเคไหนมันเป็นอะไร เอามาสิ กูไม่รู้ ทำไมมึงเลิกกับพี่เขาเหรอ ไม่ กูไม่เลิก แล้วเป็นอะไร พี่เขาโดนยิงอะมึง แล้วมึงยิงพี่เขาหรือไง ไอ้เหี้ย กูจะยิงพี่เขาทำเหี้ยอะไร กูชอบพี่เขาจะตายห่า เจ็บว่ะ ไปดีกว่า เดี๋ยวตูนมึงฟังกูก่อน มันเหมือนตอนพ่อแม่กูอีกแล้วอ่ะ พี่เขาโดนยิง แต่กูช่วยเขาไม่ทันอะ แล้วพี่เขาตายหรือไง ไอ้เหี้ยตูน พี่เขาไม่ตายถูกไหม ที่พี่เขาไม่ตายเนี่ยนะ เพราะมึงไปเตือนพี่เขาทัน แล้วมึงจะมานั่งนอยทำไม ถูกไหม แล้วมึงมาตั้งแต่กี่โมงคะ กูมาแต่ร้านเปิดละ ดาว พี่รับมาไงอะ อินอยู่ไหน อยู่หลังร้านไก่ตุนอะน่าจะเมาแฟดอยู่ตรงนั้นอะ ตรงไหนหลังร้านเนี่ย ก็เดินเข้าไปข้างหลังนั่นแหละพี่ทับนู่นอะ โอเค ขอบใจมากน้อง โอ้ย กูถามจริงเลยมึงบอกมึงชอบพี่เขาขนาดนั้นน่ะ แล้วมึงจะถอยทำไมวะ อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่างี่เง่ารู้ตัวปะเนี่ย ถูกวิวา ไม่ ลู ได้ ก ถอย แต่กูไม่รู้ว่า กูจะเอาตัวเองไปอยู่ตรงไหนในชีวิตเขาอะมึง ยังไงนะ กูได้ยินแม่เขาบอกว่า ให้กลับไปคบกับพี่ว่านอะแล้วเขาสองคนก็ดูเหมาะกันนะมึง คือ มึงหึง กูไม่ได้หึง หึง กูหึงเหรอ กูหึงได้เหรอ แล้วใครเป็นแฟนพี่เขา กูค่ะ กูเนี่ยนะ เห็นมึงอยู่กับพี่เขากูยังหึงเลย กูไม่ใช่แฟนมึงด้วยซ้ำค่ะ กูหึงกูงี่เง่าเฮี้ยอะไรก็ช่างแม่งเหอะ แต่มึงรู้ปะตอนพี่เขาโดนยิงอะพี่ว่านเป็นคนมาให้เลือดด้วยเว้ยมึงแล้วเลือดพี่ว่านอะก็วนอยู่ในตัวเขาอะมึงหึงเลือดเลยผมอะ ได้ มึงไม่ชอบใช่ปะให้กูไปเอาออกให้ไหมล่ะเดี๋ยวกูไปเอาออกให้เลย เดี๋ยวมึงฟังกูก่อน วันนี้แม่อินช่วยแยกเลือดอยู่จ้ะ ไม่รู้ว่ามึง กูไม่ได้มีครอบครัวมานานมากแล้วอะกูไม่รู้ว่าความเห็นของพ่อแม่เขาสำคัญแค่ไหนอะถ้าแค่พี่ว่านกูสู้นะเพราะกูเชื่อว่าพี่เขารักกูมาก แต่ถ้ากูไปทำให้พ่อแม่เขาผิดหวังอีกอะกูก็อยู่ไม่ได้ กูรักพี่เขาไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ววะเฮียเมาสัตว์อะไร เฮ้ย
อินก็อยากจะเล่าให้มันหล่อกว่านี้นะครับ แต่วันนี้มันเลือกพี่ฝากมันด้วยแล้วกันนะครับ จุดอ่อนของมันเนี่ยคือครอบครัว ถ้าครอบครัวพี่ไม่เลือกมันอ่ะ ผมว่าพี่ก็ควรเลือกแล้วน้องไม่ต้องห่วงครับ อย่าทำลายตุนไปมากกว่านี้เลย โอ้ยสงสารตุน ขอบใจน้องมากนะ ที่ยังไม่เอาเลือดพี่ออก ครับ อินขึ้นมาก่อนสองซับเก่งมากครับ โอ้โห ไหวไหมเนี่ยใครอ่ะพี่ท้าบอกไม่ใช่พี่ทับหรอก พี่ทับตัวจริงอ่ะ อยู่โรงพยาบาลกับแฟนเก่า แฟนเก่าก็ส่วนแฟนเก่าสิ แฟนใหม่พี่อยู่นี่ อะไร ใครไปตกลงกับพี่ตอนไหน ก็ตกลงสักทีสิครับ จะเป็นแฟนกับพี่หมอไหมครับคุณคนไข้ แล้วใครเป็นคนบอกอะว่าขนาดนี้อะไรยังต้องถามอีกเหรอ ก็พี่อยากเช็คเพื่อความแน่ใจครับ เมื่อกี้คุยกับตุนก็บอกเป็นแฟนแล้วนะ ว่าไง จะเป็นไม่เป็น พี่ทับอะของพี่อินคนเดียว พี่ทับเป็นแฟนพี่อินนะ เราอินแล้วครับ ของพี่ทับคนเดียวไหม ไม่รู้ ตอนนี้พี่ทับคือทำให้เกย์ทางบ้านทั้งเมืองอยากจะมีแฟนแบบพี่ทับเราถึงเข้าใจไหมเพื่อนๆที่เป็นเกย์ฉันนี่คืออื้อหือคลั่งมากอยากได้แฟนแบบหมอทับ ใส่กำไรแฟนไปให้เลยปะจบกินและยางของพี่คนเดียวแล้วนะ ของพี่คนเดียวแล้วนะโอ้ย
thank you ขอบคุณดาว ครับ The moonstone is the gift for the lovers. You might need this one for him. แม่ค้าก็อยากขายของอะนะแต่เหมือนที่พี่พูดไปอีพีก่อนไงว่ามูนสโตนคือหินทำให้แบบเจอรักเป็นของขวัญที่ทำให้เจอความรักช่วยเรื่องความรักคิดจะหนีพี่ไปถึงเมื่อไหร่ ไม่คิดถึงพี่บ้างเหรอ เป็นแฟนกับพี่นะครับ พวกมึงเนี่ยไม่คิดจะให้กูอยู่กับแฟนกู2 คนเลยไง เรื่องมันยังไม่จบนะเว้ย มึงอย่าคิดว่ามันแฮปปี้เอนดิ้งดิ เรามาเปิดไพ่กันไหม พี่อยากรู้ว่าใครเป็นคนทำร้ายพี่กันแน่ ใช่คนที่พี่คิดหรือเปล่า แต่มันเป็นเพื่อนกันนะเว้ย มึงจะไม่เชื่อเลยว่าคนเราอ่ะฆ่ากันด้วยเงินน้อยแค่ไหน เพราะว่าถ้ากูคิดจะแข่งกับมึงจริงๆมึงแย่กว่านี้อีกกัน เล่นหางมึงทำแบบนี้ทำไม อ่ะโอเคครับผมมารีแคปกันดีกว่า EP นี้บอกทำไม่โดนว่าละแม่อินทูน่าจะให้อภัยนะครับผมอาจจะติดอยู่แค่นิดเดียวคือจะมีเลือดนะคะของคุณว่านอยู่ในตัวนั่นเองแต่คงจะแยกเลือดออกมาไม่ได้เขาคงทำได้แค่นี้EP นี้เขาอธิบายได้ดีนะฮะในเรื่องของการที่ว่าตัวของอินทำไมถึงรู้สึกนะครับผมว่าน้อยใจถึงรู้สึกแบบปนกันระหว่างความหึงกับความน้อยใจส่วนหนึ่งมันเป็นส่วนสำคัญใหญ่ๆเลยในปมของตัวอินนะซึ่งเปิดมาจากต้นเรื่องเลยที่เขาบ่นให้กับผู้ใหญ่บ้านฟังรวมถึงการที่ว่าเขารู้สึกแล้วก็บ่นให้ตุลฟังในช่วงท้ายว่าเขารู้สึกถึงการที่ว่าเขามีปัญหาครอบครัวในเรื่องของการที่ครอบครัวเขาเสียไปนานละแล้วเขารู้สึกว่าเขาขาดการคอนเนคชันกับครอบครัวไปนานแล้วแล้วเขารู้สึกว่าการเป็นครอบครัวมันสำคัญมากๆแต่เขาคอนเนคเป็นแบบกับคนต่อคนลืมความสัมพันธ์ในรูปแบบของครอบครัวไปจนเขารู้สึกว่าเขาลืมไปว่าจริงๆแล้วการที่พี่ทับรักเขามากอะแต่หากครอบครัวของพี่ทับไม่เปิดรับเขาขึ้นมาเขาก็อาจจะไม่ได้คบกับพี่ทับก็ได้เนาะด้วยความเป็นหมอดูไงบางทีเราต้องเจอคนที่มีความหลากหลายอยู่แล้วเนาะเวลาเราดูลูกดวงของเราคงจะเคยเจอคนที่เหมือนกับว่าเจอแบบเป็นคู่รักกันแต่แค่ครอบครัวเขาไม่เปิดรับก็ทำให้มีปัญหาซึ่งกันและกันแล้วว่าคนแบบอินทูก็น่าจะเข้าใจเรื่องนี้ประมาณนึงแหละว่าบางทีการที่ครอบครัวไม่เปิดรับก็กลัวว่ามันจะเกิดสิ่งที่ทำให้รู้สึกความรักมันเป็นไปไม่ได้แล้วไปรวมกับประโยคที่ได้ยินจากที่คุณแม่พูดไงว่าว่านน่ะกลับมาคบกับลูกทับฟ้าไหมลูกตรงนี้ก็เป็นจุดคิดที่ข้อสำคัญเหมือนกันทำให้รู้สึกว่าเขาไม่ใช่ส่วนหนึ่งเพิ่มเติมจากการที่ว่านเป็นคนให้เลือดเขาเนาะช่างเหมาะสมกันเหลือเกินเป็นคนที่เหมาะสมกันมากแล้วเขาเป็นไอดอลของเราอีกเนาะเราชื่นชอบเขามากเลยเป็นศิลปินในดวงใจเราแล้วเขาก็เป็นคนที่ดูดีมากๆเลยเขาเหมาะกับพี่ทับฟ้ามากกว่าเราไปอีกมันทุกอย่างทุกเหตุผลมันกดตัวเราลงไปว่ารู้สึกว่าเราไม่เหมาะสมเพราะว่าครอบครัวก็ไม่เปิดรับเขาดูช่างเหมาะสมกันเหลือเกินและเคยจำได้ว่าเขาบอกว่าแฟนเก่าเลิกกันไปเพราะว่าหมอดูทักซึ่งถ้าหากฟังมุมนี้มุมเดียวโดยที่ตัวของอินไม่รู้อะไรเลยนะก็เข้าใจอินนะที่อินจะรู้สึกว่าฉันไม่ใช่ส่วนหนึ่งฉันรู้สึกว่าฉันจะมีอุปสรรคอีกเยอะเลยและฉันรักพี่ทับไปหมดหัวใจแล้วฉันไม่รู้ต้องรักเขามากกว่านี้ได้ยังไงเพื่อจะเอาชนะใจครอบครัวเขามันเลยกลายเป็นความกลัวแทนนะฮะซึ่งสิ่งตรงนี้ทำให้ตัวของอินกังวลมากๆแล้วก็เป็นทุกข์มากๆแล้วรู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่ดีพอสำหรับพี่ทับหรือเปล่าโดยที่ไม่เปิดโอกาสให้พี่ทับได้อธิบายหรือให้เหตุผลแต่จริงๆลึกๆตัวเองก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะเพราะตัวเองก็รู้สึกว่าฉันเป็นแฟนพี่ทับแต่ก่อนที่จะมีอารมณ์ตรงนั้นได้ทับฟ้าก็รู้นิสัยอินดีไงว่าอินมีความเป็นคนที่มีความทุกข์มีปมด้อยในใจแล้วก็มีความรู้สึกคือฉันรู้สึกเก็บกดความรู้สึกตรงนี้เอาไว้โดยที่เขาไม่บอกออกไปหรือเป็นคนที่ introvert ประมาณนึงที่เก็บความรู้สึกเอาไว้โดยที่ไม่พูดออกมาเพราะหมอทับรู้จุดนี้หมอทับถึงทิ้งภาพเอาไว้เนาะกล้องถ่ายรูปพร้อมๆกับกำไลที่เขียนในข้อความอยู่แล้วที่เตรียมจะบอกว่าเป็นแฟนพี่ได้ไหมครับ2 สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญมากๆนะที่ทำให้คนอย่างอินเปิดใจเลยเลือกที่จะมาหาหมอทับอีกครั้งหนึ่งแม้จะเจอกับว่านเนาะแต่ก็หมอทับได้มีเวลาเคลียร์ไงว่าเธอยังเป็นแฟนพี่อยู่เธอหึงเหรอมันก็ยังมีประโยชน์ที่ความรู้สึกคือเฮ้ยฉันยังมีหวังว่ะและตัวของหมอทับเองก็ยังรักฉันอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มองเราเป็นแฟนอยู่เนาะหรือมองเราเป็นคนรักอยู่แต่ก็ยังติดอยู่เรื่องนึงคือเรื่องของครอบครัวแล้วก็ดูแล้วพี่ว่านดูเขาจะเหมือนกับเหมาะสมกันจังเลยแต่ก็ได้ความการันตีจากทับฟ้าว่าเธอดีที่สุดแล้วในตอนนี้และพี่ก็รักเธอสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆกับสำหรับคนที่
ถ้าสมมติว่าทับฟ้าเนี่ยไม่ได้ทิ้งรูปภาพเอาไว้หรือกล้องถ่ายรูปไว้รวมถึงกำไรเอาไว้อะก็มีสิทธินะว่าอินทูอะจะนอยไปเลยแล้วก็อินทูก็อาจจะเหมือนกับไม่มาหาหมอทับก็ได้เพราะว่ามันยิ่งความรู้สึกคือเขาไม่สำคัญน่ะหมอทับอาจจะต้องออกแรงเยอะกว่านั้นเนาะแต่ชอบที่ความหมอทับอะเขาเป็นคนที่เคลียร์ด้วยความเป็นสาย perfectionist ไงและเป็นคนที่เป็น perfectionist ที่ปรับตัวมาแล้วโตแล้วมีความยืดหยุ่นประมาณนึงเขาจะรู้ว่าเขาต้องจัดการกับอะไรก่อนอะไรเป็นปัญหาความเป็นหมอเนาะอะไรเป็นปัญหาต้องแก้ที่ปัญหาก่อนทีละจุดไปเพราะฉะนั้นปัญหาของเขาคือเขาจับได้ละว่าอินน่ะหึงเขากับตัวของว่านเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาไม่มีเวลาไปงออินเขาต้องเคลียร์ว่านให้ได้ก่อนเพราะว่านก็กลับมาชอบเขาเหมือนกันแล้วว่านไปเปิดกับอินว่าช่วยดูดวงให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากคบกับแฟนเก่าจุดนี้มันทำให้จุดหมอทับอะรู้ตัวว่าฉันต้องเคลียร์กับว่านให้จบตอนนี้เพราะว่าหากไม่เคลียร์กับว่านเนี่ยเขาจะไปสเต็ปต่อไปไม่ได้คือการบอกครอบครัวไม่งั้นครอบครัวก็จะเชียร์ว่านอยู่แบบนั้นถูกไหมก็เลยเลือกจะเคลียร์กับว่านพอยต์ตรงนี้เป็นพอยต์สำคัญมากในฐานะถ้าเราเป็นคนดูเนาะคือถ้าเราไม่ใช่เราเป็นอินเนี่ยเราคงไม่รู้พอยต์นี้แต่ในฐานะคนดูอ่ะการที่เรารู้พอยต์ตรงนี้ขึ้นมาทำให้เราเติมเต็มข้อมูลในการดูของเรานั่นคือการที่เขามีฉากที่เคลียร์ใจกันระหว่างตัวว่านนะครับผมแล้วก็ทับฟ้าชอบซีนนี้มากเป็นซีนหนึ่งที่ชอบมากคือว่านเนี่ยอยากจะกลับมาคบกับทับฟ้าชอบที่เขาให้เหตุผลว่าเขาไม่ได้เลิกกันอ่ะเพราะหมอดูนะแต่เขาเลิกกันอ่ะเพราะวันนั้นมันไม่ดีจริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่พี่แฮมอยากจะพูดนิดนึงขยายความแล้วกันฮะว่าเวลาพี่แฮมเป็นหมอดูแล้วดูดวงอะฮะเราไม่ได้ดูดวงเพื่อที่จะบอกว่าคุณไม่เหมาะสมกันหรือคุณไม่สมพงษ์กันแต่เวลาความรักของคุณน่ะมันมีจุดที่มันเปราะบางอยู่แล้วอะฮะคุณจะถามคำถามนี้ฮะหมายความว่าคุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ imperfect หรือไม่ได้เหมาะสมกันหรือรู้สึกติดอะไรบางอย่างอยู่คุณถึงมาถามหมอดูว่าตกลงคู่เนี่ยใช่คู่เราหรือเปล่าตกลงคนเนี่ยถ้าเรารักกับเขาต่อไปแล้วจะเป็นอย่างไรคำถามพวกนี้มันเกิดจากการที่คุณน่ะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ที่มันไม่โอเคกับความรักของคุณในช่วงเวลานี้มันก็สะท้อนออกมาในความหมายของการเปิดไพ่หรือดวงชะตาของคุณว่ามันเป็นอะไรมันเกิดเพราะอะไรบางทีการเปิดไพ่มันบอกถึงปัญหามันบอกว่าคุณเจออะไรมาแต่หมอดูที่เชียร์ให้เลิกกันเลยอ่ะจริงๆมีความผิดจรรยาบรรณนิดนึงนะปกติเราควรจะบอกว่าหากคบกันไปแล้วจะเป็นอย่างไรแต่จะไม่เชียร์ว่าให้คุณเลิกกันเพราะเราไม่รู้ว่าปัญหาต้นตอเป็นยังไงแล้วความสัมพันธ์เขาเป็นแบบไหนเนาะแต่ก็มีหมอดูหลายคนแหละที่เชียร์ว่าเลิกกันไปเลยไม่ใช่ดวงสมพงษ์จริงๆมันคือความผิดนะฮะในหลักการอ่านคำทำนายอาจจะพี่แฮมไม่ต้องพูดเรื่องการทำนายแล้วแต่ก็จะบอกว่าหมอดูเนี่ยบางทีเรามีหน้าที่คือแค่ confirmation ฮะให้คำตอบที่บางทีคุณรู้อยู่แล้วในใจแหละให้เพิ่มว่าสิ่งนี้ที่คุณคิดอยู่มันถูกต้องแล้วเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะมันคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้จริงๆใช่ไหมถ้ามันเกิดขึ้นตอนนี้จริงแสดงว่าคุณก็รู้อยู่แล้วปัญหามันเกิดขึ้นแบบนี้เพราะฉะนั้นน่ะไพ่ก็คงจะชี้ทางให้ว่าด้วยปัญหาแบบนี้คุณควรจะทำอย่างไรต่อไปสิ่งที่ไพ่จะบอกคือออปชันค่ะคือทางเลือกที่เพิ่มขึ้นหมายความว่าอะไรเวลาคุณไปหาหมอดูอะฮะคุณอย่าไปถามว่าอันเนี้ยใช่ดวงสมพงษ์กันไหมเขาเป็นคู่ของเราหรือเปล่าอย่าถามแบบนี้ถ้าหมอดูที่ดีจะไม่ตอบหรอกครับเพราะว่าการที่ตอบว่าถ้าไม่ใช่คู่คุณจะเลิกเลยหรือเปล่าถูกปะเขาจะไม่อ่านแบบนั้นคุณควรถามว่าการคบกับแฟนคนนี้ต่อไปแล้วจะเป็นอย่างไรไพ่อาจจะชี้ทางคุณว่าคบกันต่อไปแล้วมันจะรักกันมากขึ้นนะมันจะรู้สึกว่ามีความตึงๆนะแล้วถ้าตึงๆล่ะจะแก้ปัญหาอย่างไรให้รักดีขึ้นไพ่อยากแนะนำอะไรหรือไพ่มีทางเลือกอื่นๆไหมที่จะเป็นทำให้เรารู้สึกว่าเรามีทางเลือกในชีวิตไพ่จะบอกเราได้แบบนั้นฮะหมายความว่าเขาก็จะบอกเราว่าคุณมีออปชัน1 2 3 4ให้เราได้ไปหาว่าตกลงมีออปชันอื่นหรือเปล่าบางคนนะฮะเรามาด้วยปัญหาเรารู้สึกว่าความรักมันไม่ดีเลยหรือการงานเราไม่ดีเลยบางครั้งเรามาด้วยปัญหาเราไม่รู้ว่าจะมีทางออกอื่นหรือเปล่าเราจะเห็นทางออกเดียวอยู่แล้วไพ่บางครั้งจะช่วยชี้ทางออกอื่น1 2 3 4เพิ่มขึ้นมาเพราะจะเห็นว่าจริงๆแล้วไพ่อะครับผมหมอดูอะความแม่นของหมอดูในการทำนายมันคือการพุชสิ่งที่อยู่ในใจคุณน่ะให้มันเรามากยิ่งขึ้นแล้วมันเร่งปฏิกิริยาสิ่งนั้นหมายความว่าสมมติคุณมาถามว่าคุณจะได้โปรโมทการทำงานไหมไพ่มันขึ้นมาว่าคุณได้ชัวร์เลยอะสิ่งที่หมอดูคนบอกว่ามีโอกาสได้สูงมากถ้าคุณทำ1 2 3 4ตามที่ไพ่บอกนี้หมายความว่าเราไปเร่งในสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วให้มันมากขึ้นถ้าคุณทำสิ่งนี้คุณมีโอกาสได้มากขึ้นแน่ๆแต่ถ้าบอกว่าคุณได้อยู่แล้วคุณไม่ทำอ่ะถ้าเขาไม่ใช่คนนิสัยที่เขาเป็นคนทำแบบนี้เป็นปกติอ่ะมันอาจจะไม่เกิดก็ได้นะหรือบางทีเขาบอกว่าได้อยู่แล้วเขายังไม่กลายเป็นไม่ทำอะไรเลยกลายเป็นไม่ได้แทนแล้วก็บอกว่าไม่แม่นเพราะว่าอะไรไหมเพราะความว่าได้อยู่แล้วตอนนั้นน่ะมันคือการที่บอกว่าหากคุณทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆณวันนี้ที่คุณทำอยู่อ่ะคุณจะได้สิ่งนั้นคล้ายๆกันทั้งกับความรักก็เหมือนกันถ้าบอกว่ามันจะดี
ดีมากๆเลยคุณอาจจะอยู่เฉยๆแล้วคุณไม่ทำอะไรเลยก็ได้แต่หมายความว่าการเวลาหมอดูทักว่าดีมากๆเลยหมายความว่าคุณทำทุกอย่างเป็นปกตินั่นแหละแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเองอันเนี้ยมันคือวิธีการอ่านนะฮะเพราะฉะนั้นการที่ตัวของน้องว่านเนี่ยไปเจอเรื่องราวมาหมอดูอาจจะทายว่าแบบ1 2 3 4ก็ได้แต่มันไปกระตุ้นสิ่งที่มันอยู่ในคำลึกๆในใจของว่านอยู่แล้วมันเลยเหมือนเป็นการ confirmation ในใจของว่านว่าเขาไม่ดีจริงแหละเราก็เลิกกันเถอะแต่ก็เข้าใจว่านนะว่าในเวลานั้นน่ะชอบคำอธิบายเขามากเนี่ยพี่จ๋าจะเก่งอะไรแบบนี้มากฮะคือเขาจะเขียนบทที่มันเข้ามาขยี้จิตใจของความรู้สึกคือหรือ confirmation อะไรบางอย่างหรือให้ความรู้สึกคือคำตอบอีกทางเลือกหนึ่งที่มันอยู่ในใจของคนเราเห็นว่ามันมีฉากหนึ่งที่พระพูดเนาะที่เตือนสติอินว่าบางครั้งความขุ่นมัวในใจนู่นนี่นั่นมันเกิดจากความคิดเรามันโลดแล่นไปเองหยุดกลับมามีสติกับตัวเองก่อนแล้วจะได้รู้ว่าตัวเองรู้สึกอะไรเหมือนพออินมันเอาทุกอย่างมาตีกันมันจะไม่ใช่ความหึงแล้วมันฟุ้งไปหมดเลยสติเรียกกลับมาก่อนบางทีเราคิดเกินเลยไปแล้วว่าครอบครัวเขาจะไม่รักเราคิดไปแล้วว่าครอบครัวเขาจะไม่เห็นด้วยกับเราคิดไปก่อนแล้วว่าเขาจะไม่ยินดีกับเราบางทีเราคิดไปเองไอ้ความที่เราคิดไปเองตอนนั้นจริงๆหมายถึงไพ่เดวิลด้วยนะแต่พี่แอนจะเก็บไว้ก่อนไอ้ที่เราคิดไปเองแบบนั้นนะมันทำให้เรากลับมารู้สึกว่าเราทุกข์ในวันนี้สิ่งที่มันควรจะไม่ทุกข์มันกลายมาเป็นความทุกข์แทนครับในวันนี้คล้ายๆกันครับผมอันนี้มันก็คือการว่าเรื่องเขาจะบอกว่าพี่จ๋าเขาจะดึงความรู้สึกของเรามาแล้วตีแผ่ออกมาอันนี้เขาเรียกว่าอินไซต์นะแล้วเอามันเอาออกมาชอบที่ว่านบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับหมอดูหรอกวันนั้นน่ะมันไม่ดีแบบนั้นจริงๆเพราะวันนั้นน่ะหมอทับฟ้ายังเป็นคนเดิมอยู่ยังเป็นคนเดิมที่เป็น perfectionist เป็นคนที่แข็งกระด้างเป็นคนที่ถ้าฉันเลือกแบบนี้ฉันเป็นแบบนี้ฉันจะไม่เปลี่ยนให้ใครเราเห็นไหมคะว่าคนเราเวลาโตขึ้นเราจะปรับตัวไปมากขึ้นหรือเรามีประสบการณ์อะไรใหม่ๆที่มันเข้ามาเราจะปรับตัวจากประสบการณ์นั้นๆบางทีเราโตขึ้นแต่หากเราไม่เจอประสบการณ์อะไรเลยหมอทับก็ยังจะเป็นหมอทับที่แข็งกร้าวเหมือนเดิมหากหมอทับไม่เจออินทุเลยหมอทับก็จะไม่ใช่คนที่อ่อนนุ่มลงไม่ใช่คนที่จะยอมอ่อนเพื่อจะรับฟังมากยิ่งขึ้นแปลว่าแต่เดิมหมอทับเป็นคนแบบ EP 1 EP 2ที่เขาไม่เคยฟังใครและไม่เคยเปิดใจหรือรับฟังใครอย่างเต็มที่หรือรับฟังใครอย่างเข้าใจเนาะเขาเรียกว่าคือรับฟังแบบไม่ understanding คือเขาไม่เข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้หมอทัพไม่เข้าใจว่าว่านต้องการอะไรแล้วบวกกับที่ว่านเขาก็เหนื่อยเหลือเกินในการตามหมอทัพเพราะทัพเก่งเหลือเกินหมอทัพเก่งมากๆจนรู้สึกว่าเขาวิ่งตามไม่ทันแต่จริงๆมันคือคนละ career นะมันคือคนละอาชีพสิ่งนี้เป็นกันหลายคนมากแล้วพี่แฮมก็เจอหลายคนที่มาดูดวงแบบนี้มากพี่แฮมก็เจอกับตัวเองเหมือนกันครับพี่แฮมเคยเจอประโยคที่เหมือนว่าพี่แฮมทำหลายอย่างมากจนเกินไปพี่แฮมใช้ชีวิตไม่เหมือนกันพี่แฮมวิ่งเร็วกว่าเรามากจนเกินไปก็เลยไปกันต่อไม่ได้คุยกันต่อไม่ได้จริงๆมันคือช่วงเวลาครับบางครั้งพอเราโตขึ้นจะรู้สึกว่าเราไม่ต้องวิ่งตามเขาก็ได้แต่เรามีข้อดีของเราว่าอาจจะไม่เจอจุดตอนนั้นในเวลาที่คบกับหมอทัพที่หมอทัพบอกว่าฉันขอโทษแล้วกันที่ฉันทำให้รู้สึกอะไรในตอนนั้นแล้วก็ที่ผ่านมาไม่เคยคิดแบบนั้นเลยว่าคุณไม่ดีพอสำหรับฉันเพราะอย่าลืมว่าในมุมของทัพอาจจะมองว่าว่านเป็นคนน่ารักว่านเป็นคนดีพอว่านมีศักยภาพบางอย่างในตัวเองที่หมอทัพเขาเห็นว่านอาจจะร้องเพลงเพราะซึ่งหมอทัพทำไม่ได้แต่หมอทัพกลับไม่ได้โชว์สิ่งนั้นออกมาหรือไม่ได้แสดงสิ่งนั้นออกมาหรือตัวของว่านเองเขาไม่รู้สึกถึงสิ่งนั้นจากหมอทัพเขาก็เลยต่างคิดไปว่าตัวเองต้องวิ่งตามทัพฟ้าตลอดเวลาบวกกับที่ทัพฟ้าเป็นคนแข็งมากไม่ยอมปรับอะไรให้ว่านเลยนะเวลานั้นเนาะมันก็เลยกลายว่าความรักสุดท้ายมันก็ต้องแยกทางกันอยู่ดีแต่เขาเรียกว่า period in time ครับมันเคยมีโมเมนต์เหมือนกันที่พี่แฮมอยากจะคบกับแฟนเก่าคนหนึ่งซึ่งคบกันมานานมากนะครับผมคบกันมา9 ปีแล้วก็เลิกกันไปแล้วก็ทะเลาะกันด้วยปัจจัยอะไรประมาณแบบนี้แหละและสุดท้ายมันเหมือนตอนนั้นเราทะเลาะกันด้วยเรื่องเหตุผลบางอย่างที่เหมือนเราจะไม่โตแต่พอเราโตขึ้นมาแล้วเราเหมือนจะเข้าใจสิ่งนั้นแล้วแล้วเราก็เหมือนอยากจะกลับไปคบกันใหม่ฮะแล้วมันก็เป็นโมเมนต์ที่เขาก็มีคนอื่นอยู่แล้วตอนนี้ในใจแล้วมันก็เหมือนกับว่าเราก็คุยกันนะว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นเราในตอนนี้เราคงอยากจะกลับมาคบกันเนาะแต่ช่วงเวลานี้มันดันไม่ได้แล้วเพราะว่าขึงมันโตแล้วมันปรับตัวแล้วแต่คอนดิชันคือคุณมีแฟนใหม่แล้วเช่นกันคะวันนี้ทั้ง2คนโตขึ้นแล้วอยากจะกลับมาคบกันใหม่แล้วแต่มันไม่ได้ละเพราะวันนี้ที่ตัวของทัพฟ้าโตขึ้นและเปลี่ยนไปอีกคนนึงทัพฟ้าโตขึ้นเพราะอินทูเขารักอินทูไปแล้วและเขาปรับตัวทั้งหมดเพราะอินทูเนาะซึ่งเรื่องของการปรับตัวไม่ต้องพูดถึงเนาะเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของทัพฟ้าอยู่แล้วว่าเขาปรับอะไรมาเยอะมากระหว่าง1 เดือนที่อยู่ที่แม่ฮ่องสอน1 ถึง 2 เดือนอยู่แม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาปรับอะไรมาเยอะมากเพื่ออินทูนั่นแหละมันคือทับร่างใหม่ละกันที่ว่านอยากจะได้คนแบบนี้มากๆแต่ขณะเดียวกันทับฟ้าก็มองว่านในอีกมุมนึงว่าว่านก็โตขึ้นว่านก็เป็นคนที่เข้าใจอะไรมากขึ้น
ก็เป็นว่านที่โตขึ้นเหมือนกันที่น่าจะมีใครหลายคนรักว่านในแบบที่ว่านเป็นเป็นโมเมนต์เปิดใจที่ดีมากๆนะความรู้สึกคือมันได้เคลียร์ใจกันแล้วมันได้รู้ว่าตอนนั้นเลิกกันเพราะอะไรตอนนั้นรู้สึกไม่ดีเพราะอะไรตอนนั้นทับมีปัญหาอะไรเข้าใจว่าคนอย่างทับคือคนที่เป็นเพอร์เฟกต์มากอะการคบคนอย่างทับคือแบบคงจะบอกให้ทับเปลี่ยนนั้นเปลี่ยนนี้ไม่ได้และหากทับเลือกแล้วว่าคงจะเปลี่ยนความคิดของทับฟ้าไม่ได้อะบางทีมันก็เหนื่อยนะฮะในการคบกับคนที่เพอร์เฟกต์มากๆเห็นเพื่อนเราคู่หนึ่งเหมือนกันที่คล้ายๆแบบนี้นะฮะแต่ก็สุดท้ายต้องคบกันในลักษณะที่เหมือนกับแบบอย่าตัวติดกันมากคือมีพื้นที่เยอะๆให้แต่ละคนใช้ชีวิตของตัวเองจะรู้สึกว่าพอเวลามันตัวติดกันมากอีกคนนึงรู้สึกว่าถูกอีกคนนึงข่มตลอดเวลาอีกคนนึงรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าอีกคนตลอดเวลามันทำให้ความสัมพันธ์มันเริ่มเปราะบางเขาเลยต้องแยกกันอยู่เพื่อรู้สึกว่าฉันอยู่แบบนี้เธออยู่แบบนี้อาจจะเจอกันทีละ2-3 วันมันทำให้ความสัมพันธ์มันคอมฟอร์ตกว่ามีหลายคู่ที่เป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่นั่นแหละสุดท้ายแล้วการที่หมอทัพเขาปรับมาเป็นแบบนี้ก็เพื่ออินทูค่ะแล้วเขาก็ได้รักกับอินทูจริงๆแล้วตอนนี้แล้วก็เป็นแฟนแล้วก็คบกับอินทูแล้วหน้าที่ต่อไปของหมอทัพก็คือการไปง้อถูกไหมครับก็ต้องเอาใจแม่อินทูคืนมาเนาะเพราะแม่อินทูได้หมดแล้วจริงแม่อินทูต้องเขย่าตัวลูก EP นี้เหมือนกันนะว่าเฮ้ยลูกใช้มีสติหน่อยลูกเพราะว่าตุลก็มาเตือนสติว่ายูหึงลูกชอบฉากเปิดใจตอนเมาเหมือนกันนะฮะที่เหมือนกับว่าฉันสับสนกับตัวเองอะฉันไม่รู้เหตุการณ์ตอนนี้คืออะไรฉันหึงหรือฉันเพราะอะไรแล้วตุลก็มาตอกย้ำว่าที่เธอเป็นอยู่เธอหึงและเธอเป็นแฟนเธอไม่มีสิทธิ์หึงหรอขนาดฉันไม่ใช่แฟนเธอฉันยังหึงได้เลยเนาะทำให้ตัวของตุลตัวของอินก็เข้าใจว่าฉันหึงจริงๆแหละแล้วก็เข้าใจและยอมรับตัวเองและประโยคที่มันหลุดออกมาคือเธอเป็นแฟนเขาไม่ใช่หรอใช่ฉันเป็นแฟนเขาทั้งที่ยังไม่เคยบอกเขาเป็นแฟนเลยนะแล้วว่าทัพฟ้าก็มาได้ยินโมเมนต์นั้นพอดีก็เลยแบบยิ้มไงแบบแสดงว่าเขาก็ยอมรับเหมือนกันว่าฉันเป็นแฟนแต่แค่มันเนี่ยมาเล่นเกมกันต่อว่าตกลงพี่เป็นแฟนน้องหรือยังเป็นแฟนทำขนาดนี้ไม่ใช่แฟนกับเราก็เลยจุบไป1 ทีและ EP หน้ายังมีตัวอย่างขอเป็นแฟนอีกนะฉันละงงเลยตกลงเป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟนกันแน่แล้วฉันชอบคุณเทพีมากเลยว่าแบบไม่บอกแม่ก่อนหรือรู้ถ้าแม่รู้ตัวว่าเขาชอบหนูอินนะแม่จะได้ไม่เชียร์ว่านเพราะจริงๆแม่ก็ชอบหนูอินมากเพราะว่าแม่เป็นแบบดูดวงกับหนูอินไงถูกป่ะแล้วก็เป็นเพื่อนกับทีมดาวและอย่างหนึ่งคือในมุมของแม่อินคือช่วยชีวิตลูกชายไว้ถึง2 ครั้งนะแต่อินน่ะไม่เคยมองตรงจุดนั้นไงว่าถ้าเขาไม่ช่วยนะโดนมีดฆ่าไปโดนฉากที่ยามขึ้นลิฟต์เนาะฆ่าไปแล้วโดนรถชนคว่ำไปแล้วถูกป่ะแต่พอเขาช่วยมันถึงแบบทุกอย่างมันเบาลงเพราะฉะนั้นในมุมของแม่ว่าน่ะจะช่วยรอบนี้แต่ลูกอินทูช่วยมาแล้วถึง 2-3 ครั้งแล้วภาพอยู่แม่ทั้งสอนด้วยเพราะฉะนั้นมีความสำคัญกว่าอยู่แล้วแต่แม่แค่ไม่รู้ไงแม่ก็เลยพลาดไปหน่อยพอลูกบอกว่าชอบแบบอินทูขึ้นมาแม่เลยบอกอุ้ยจริงเหรอลูกแม่เชียร์แต่แม่ก็ลืมตัวแม่พลาดไปแล้วเนาะแล้วก็ความทิวเมฆไงทิวเมฆก็สังเกตเห็นอยู่แล้วก็มาเติมไฟว่าเห็นไหมฉันเห็นเขาทุกวันเลยแต่เขาไม่มาหาเพราะพี่ไปทำให้เขางอนหรือเปล่าหรือแม่ทำให้เขางอนเรื่องราวมันน่ารักมากๆครับแต่สุดท้ายคือโชคดีที่คนห้อมล้อมคนที่อยู่แวดล้อมครับช่วยให้อินเข้าใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเพื่อนพิมพ์ดาวหรือว่าจะเป็นตัวของตุลเนาะถ้าไม่มีเพื่อนดีๆแบบนี้ไม่มีคนรอบข้างดีแบบนี้บางทีอินอาจจะดีฟกว่านี้และดิ่งกว่านี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็โชคดีที่เขามีเพื่อนแบบนี้ขณะที่ทัพฟ้าเองก็แบบเป็นคนที่ชัดเจนแล้วก็เคลียร์อะไรอย่างตรงไปตรงมาการที่เขาส่งหินมานี่คือข้อดีมากๆแล้วก็ทำให้หลายอย่างให้รู้สึกมันง่ายขึ้นเพราะมันทำให้ตัวของอินรู้สึกว่าพี่เขาก็ยังจะรักเราอยู่นั่นแหละส่วนมูนสโตนบอกความหมาย EP ก่อนไปแล้วไม่เกี่ยวกับความรักนะฮะตัวอย่างตอนต่อไปเปิดตัวแล้วว่าใครคือคนร้ายตัวจริงเนาะก็คือหมอการแสดงว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะร่วมมือกันในบางจุดแล้วก็อาจจะไม่ร่วมมือกันในบางเรื่องเช่นการทำบางเรื่องของหมอการตัวของกัสซิดิตไม่รู้แต่กัสซิดิตก็พอจะเดาได้ว่าเป็นใครนะก็คือเป็นหมอการนั่นเองทีนี้การเปิดไพ่เดวิล EP นี้เนี่ยจริงๆแล้วไพ่เดวิลพี่ไม่ต้องเปิดไพ่แล้วกันเนาะเดวิลมันชัดเจนมากมันเป็นไพ่ที่น่ากลัวใบหนึ่งแล้วกันนะครับผมแต่ความน่ากลัวของเดวิลบางทีคนจะมองว่าเป็นเหมือนพวกบาปกรรมจองเวรจริงๆความหมายมันซิมเปิลกว่านั้นมากครับหากใครไปดูดวงแล้วเจอไพ่เดวิลบางทีไม่ต้องกลัวนะมันอยู่ที่ว่าคำถามคืออะไรแต่เผื่อว่าเป็นไพ่ประจำ EP นะเพราะฉะนั้นพี่แฮมมองว่าเขาจะเอาเรื่องเกี่ยวกับการแบบความหลงไหลใคร่รักความรู้สึกแบบเหมือนกับว่ามีใครติดอยู่ในใจหรือความหมกมุ่นในเรื่องความรักหรือเกี่ยวกับเรื่องของการที่เหมือนแบบขาดสติในเรื่องเกี่ยวกับความรักไปหน่อยพี่ว่าเขาจะมาใช้ในมุมนั้นรวมถึงการที่มันแทนเรื่องของความที่อะไรมีเสน่ห์เย้ายวนหรือมือที่3ก็ได้หรือความรู้สึกความสัมพันธ์ที่มี3คนก็ได้พี่รู้สึกว่าเขาจะตีหมายถึงว่าเรื่องเขาจะยกตีมาแบบนั้นแต่พี่ตีความลึกไปมากกว่านั้นพี่รู้สึกว่าคนเขียนบทอาจจะเอาความหมายของเดวิลมาใช้ใน EP นี้เนี่ยมากกว่านั้นนะฮะด้วยความที่เดวิลจริงๆมันมีความเรื่องของการแบบ
ยึดติดกับสิ่งหนึ่งมากจนเกินไปจะเห็นว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับตัวของอินทุกคือเขายึดติดกับความทุกข์ในอดีตมากเขายึดติดกับความที่เขาสูญเสียครอบครัวไปอันนี้มันเกี่ยวกับครอบครัวเขายึดติดทำให้เขารู้สึกว่าครอบครัวมันสำคัญแล้วพอครอบครัวสำคัญการที่เขาไม่รับการยอมรับจากครอบครัวมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่เป็นที่ยอมรับก็ได้กับครอบครัวหมอทัพแล้วทำให้เขาคิดไปต่างๆนานาเดวิลอะครับมันแทนการคิดฟุ้งซ่านคิดไปก่อนยึดติดกับความทุกข์ในปมในอดีตที่เอาออกจากตัวเองไม่ได้บางครั้งคำว่าบาปกรรมของเดวิลไม่ใช่บาปกรรมนะแต่มันคือปมในอดีตของคุณที่คุณเอาออกไปไม่ได้นั่นแหละมันคือความหมายหนึ่งของเดวิลนะฮะผมมากกว่านั้นคือเดวิลมันแทนเกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่ามันมีเรื่องของความแบบเย้ายวนเข้ามามันมีเรื่องของความหึงหวงเข้ามาเดวิลถ้าเปิดขึ้นมาในเรื่องของความรักเนี่ยบางครั้งมันไม่ใช่มือที่3นะแต่มันหมายความว่าคุณกำลังคลั่งรักมากๆหรือคุณกำลังหึงหวงใครบางคนมากๆหรือคุณกำลังรู้สึกอิจฉาใครมากๆความคลั่งรักหรือความคลั่งใครมันเป็นเหมือนกันนะบางทีเปิดได้เดวิลคุณเลยไหมคุณเป็นแฟนคลับใครคนนึงอยู่หรือเปล่าพี่ถ้าเปิดได้บ่อยมากเวลาเจอดูดวงของพวกลูกดวงที่เป็นแฟนคลับนะเปิดเดวิลมาเนี่ยบางทีไม่ทายรายนะทายไปก่อนเลยว่าช่วงนี้ใช้เงินกับความชอบในบางอย่างเป็นพิเศษหรือเปล่าแล้วก็เจอตลอดว่าอ๋อเป็นติ่งน้องเนยค่ะนี่นะก็คือนั่นแหละเดวิลมันแทนความคลั่งไคล้ได้ซึ่งมันก็สะท้อนผ่านในตัวอินว่าเขาก็เป็นแฟนคลับของพี่ว่านถูกไหมเช่นเดียวกันมันก็หึงพี่ว่านเช่นเดียวกันนะฮะมันแทนความหึงก็ได้ถูกไหมในเรื่องของความรักมากกว่านั้นเนี่ยจริงๆเดวิลมันอยู่ที่บริบทนะมันจะแทนเรื่องความหลอกลวงไม่จริงใจก็ได้แต่เรื่อง EP นี้มันไม่ได้พูดถึงอันนั้นแต่มันจะพูดถึงเรื่องของการนี่แหละยึดติดห่วงเรื่องความรักยึดติดเรื่องราวในอดีตนะฮะบางครั้งเปิดมาแปลความหมายคือเป็น LGBT ก็ได้หมายความว่าคนนี้บางทีไม่ได้บอกเราว่าเขาชอบหรือชอบอะไรนะแต่เปิดขึ้นมามันพอจะบอกได้ว่าความรักในตำแหน่งความรักมันพอจะบอกว่าเอ๊ะคุณชอบเพศที่เหมือนเพศเดียวกันกับคุณหรือเปล่าก็อาจจะเป็นเหมือนว่าคุณชอบคนที่เป็นคุณเป็น LGBTQA+ หรือเปล่าก็ได้นะความหมายมันก็มีหลากหลายรวมถึงอาจจะเป็นคนที่คุณเป็นคนแบบเที่ยวหมายความว่าไปเรื่อยนะฮะแบบเป็นคนที่ต้องการให้คนมารักคนมาสนใจหรือเป็นคนที่แบบต้องการให้คนแบบมาตามใจอย่างเงี้ยก็ได้เป็นนิสัยเสียเรื่องความรักบางอย่างก็ได้แต่ EP เนี้ยพี่แฮมมองว่ามันเป็นเรื่องของการนั่นแหละหึงหวงยึดติดกับความรู้สึกในอดีตนะผมความหม่นหมองในอดีตนะแล้วก็อย่างหนึ่งก็จะแปลว่าความข้างรักของหมอทัพก็ได้คือหมอทัพก็ข้างรักน้องอินมากขนาดนั้นเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือความรู้สึกคือความเป็นเดวิลอันเนี้ยมันคือการเปิดตัวคนร้ายตัวจริงเนาะเดวิลจริงๆมันไม่ได้แปลว่าด้านมืดแบบนั้นนะแต่มันแปลว่ามันมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ลับๆหรือมันถูกปกปิดเอาไว้อยู่ได้รับและกำลังอยู่แบบเรามองไม่เห็นสิ่งนั้นหรือมันทำงานลับหลังสิ่งนั้นเขาเรียกว่ามันอาจจะเป็นกับดักก็ได้มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เป็นแบบความรุนแรงบางอย่างหรือความอาฆาตมาตร้ายบางอย่างหรือความปรารถนาแรงกล้าอะไรบางอย่างซึ่งก็จะเห็นว่าความปรารถนาแรงกล้านั้นน่ะมันอาจจะมาจากตัวของหมอการก็ได้ว่าฉันปรารถนาสิ่งใดหรือที่อยากจะเอาชนะหมอทัพก็ได้ถึงต้องฆ่าหมอทัพแบบนี้ซึ่งความปรารถนาแบบนี้บางครั้งเนี่ยความเสพติดความลุ่มหลงความปรารถนาแบบนี้เดวิลมันนำพาไปสู่การฆาตกรรมได้มันพาไปสู่ความตายหรือการที่แบบฆ่าตัวตายก็ได้นะเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะมีหลากหลายความหมายเนาะเพราะฉะนั้นการที่เอาเดวิลเปิดขึ้นมาและเปิดตัวของหมอการก็โอเคสมเหตุสมผลแต่จริงๆแล้วEP นี้เรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ควรเป็นเดวิลด้วยซ้ำนะเดวิลมันควรจะเป็น EP ต่อไปความรู้สึกถ้าจะเปิดตัวหมอการเนาะนั้นต้องรอดู EP ต่อไปเขาจะใช้ Major Arcana ใบไหนขึ้นมาเพราะตอนเนี้ย Major Arcana มันแทบจะหมดแล้วคือเขามีอยู่แค่22ใบครับเขาเอาไพ่หลักๆมาหมดแล้วเขาก็ใช้ไพ่ของที่เป็นตัวแทนตัวละครเขายังไม่ออกมาเลยจริงๆEP นี้สามารถเอาไพ่ตัวแทนตัวละครอย่าง The Moon ขึ้นมาแทน EP นี้ได้เนาะแต่ The Moon มันคือไพ่ของประจำตัวของ Intu ไปแล้วและ The Sun คือหมอทัพไงเขาก็เลยพยายามจะหาไพ่อื่นที่มันไม่ซ้ำกับไพ่ประจำตัวเนาะก็เลยเอาเดวิลขึ้นมาเพราะฉะนั้น EP หน้าเนี่ยถ้าให้ลองเดาเนี่ยไพ่ที่มันมีเป็นไพ่ทาง22ใบเนี่ยพี่ยังไม่เห็นอะไรที่เป็นไพ่ของความรุนแรงหรืออะไรขนาดนั้นเลยไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาใบไหนออกมาเดี๋ยวรอไปลุ้นกันแล้วกันเพราะจริงๆมันมีหลายใบมากๆที่พูดถึงเรื่องของแบบคนโดนหักหลังหรือความรุนแรงอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ส่วนอีกอย่างนึงที่เดวิลที่อยากจะพูดถึงใน EP นี้เนี่ยมันคือเรื่องเกี่ยวกับว่าบางทีเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าจุดอ่อนของเราครับในชีวิตของคนเราจุดอ่อนครั้งมันเกิดจากความมืดและสิ่งที่มันอยู่ในใจของเราความมืดสะท้อนในตัวหมอการเนาะว่าจุดอ่อนของเขาคือการที่เขาไม่รู้สึกโอเคกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้เขาก็จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อไปใน EP หน้ารวมถึงบางครั้งมันคือจิตยึดติดนะครับถ้าสมมติเปิดได้เดวิลเป็นคำแนะนำเราจะบอกว่าบางทีคุณยึดติดอะไรมากเกินไปหรือเปล่าจนเป็นทุกข์เช่นน้องอินเป็นต้นว่าคุณยึดติดสิ่งนี้มากๆเกินไปหรือเปล่าจนเป็นทุกข์ออกมาจากสิ่งนั้นก่อนคุณอาจจะเป็นทุกข์น้อยลงแล้วคุณอาจจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นก็ได้นะฮะมันคือถ้าเปิดเป็นคำแนะนำนะมันจะหมายความว่า
ช่วยรับมือทุกเรื่องที่เข้ามาในตอนนี้อย่างมีสติหน่อยอันนี้แหละครับผมเนี่ยคือความหมายของเดวิลที่แพมมองว่าในแง่ดีมันก็ดีนะฮะอยู่ที่ว่าคุณถามว่าอะไรในแง่ร้ายมันก็ร้ายเช่นกันเพราะถ้าคุณแบบไม่ถามว่าอะไรแล้วคุณเปิดออกมาโดยไม่มีคำถามไพ่ทาโร่จะไม่ค่อยบอกอะไรฉะนั้นเวลาคุณดูดวงหรือคุณจะเปิดเล่นเองก็ได้เดี๋ยวใครได้เหมาะไพ่ของน้องอินมาเนาะไปสั่งซื้อมาเนี่ยคุณจะลองเปิดเล่นเองก็ได้นะครับผมอาทิตย์เปิดขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ว่าคุณต้องตั้งคำถามว่าอะไรอย่าถามคำถามที่เป็น yes no นะแบบได้ไหมจะได้ไหมอย่างเงี้ยไม่ควรถามไพ่ควรถามว่าเป็นคำถามปลายเปิด what when who อะไรอย่างเงี้ยใครที่ไหนอย่างไรทำอะไรอะไรแบบเนี้ยไพ่จะช่วยบอกเนาะแต่อย่าถามไพ่บอกว่าได้หรือไม่ได้ใช่หรือไม่ใช่ไพ่จะไม่ค่อยบอกแบบนั้นนะลักษณะของการทำนายของไพ่เพราะฉะนั้นก็เผื่อใครได้ไพ่มาก็ลองเล่นดูแล้วก็ลองเปิดดูว่าไพ่ประจำวันนี้จะเป็นอย่างไรลองเปิดเล่นดูนะครับผมพูดแบบนี้เพราะเดี๋ยวไพ่ใกล้ส่งแล้วมั้งเดี๋ยวสิ้นเดือนก็น่าจะได้ไพ่อาจจะได้ไพ่ก่อน EP 10 ก็ได้อีกความหมายหนึ่งของเดวิลเราจะเห็นว่าไม่เคยเห็นน้องอินกินเหล้าเลยถูกไหมแบบจริงๆจังๆ EP เนี้ยเมาเลยน้องเมาซึ่งเดวิลครับมันหมายความว่าคนที่ไม่เคยทำอะไรบางอย่างและทำในสิ่งที่มันผิดออกไปหรือว่าติดเหล้าอย่างรุนแรงก็ได้หรือเป็นพิษสุราเรื้อรังก็ได้เนี่ยแหละมันคือ EP นี้เหมือนกันเนาะที่แบบว่าน้องอินมันไม่เคยทำผิดศีลธรรมเลยแล้วอยู่ดีมันก็ทำผิดศีลธรรมซะขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นเดวิลได้เหมือนกันมันจะเห็นว่าความหมายของเดวิลมันหลากหลายมากแล้วมันก็เยอะมากถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะแบบเอาไปตีความได้หลากหลายในการใช้ไพ่ทาโร่แล้วเรามองว่าบางทีนะเราไม่แน่ใจว่าคนเขียนบทเขารู้เรื่องนี้หรือเปล่าแล้วเขาก็เลยเอาไพ่มาใช้ในบริบทของ EP แต่ละ EP แบบนี้แต่รู้สึกว่าถ้าเขาไม่ได้คิดนะก็คือพยายามตีความเลยแล้วกันแต่ถ้าเขาคิดขึ้นมาคือเขาเก่งนะแล้วเขาเขียนบทในแต่ละ EP ให้มันแบบคล้องกับไพ่ใบนั้นได้อะไรเงี้ยโอ้เก่งมากเลยทีนี้ขอมาเดานิดนึงแล้วกันว่า EP หน้าพยายามจะคิดอยู่เขาจะเอาไพ่อะไรมาที่เป็น Major Arcana ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของ EP หน้าได้ที่เราเห็นตัวอย่างนะว่าโหหมอการกับหมอทัพนี่หมอทัพวางกับดักเรียบร้อยแล้วก็ล่อหมอการออกมาแล้วก็จะมีฉากตีกันนะเนาะซึ่งJudgment มันไปแล้วเนาะแต่ละ EP มันมีอะไรมา Judgment ใช่ไหมไปแล้วนะมี Tower ไปแล้ว The Star ไปแล้วนะมี Temperance ไปแล้ว Devil ไปแล้วถูกไหมครับDeath ใช่เขาอาจจะเอา Death หรือ Hangman มาโอเคแฮงแมนก็คือไพ่ที่เหมือนกับแบบติดกับดักไปไหนไม่ได้ประมาณนั้นเขาอาจจะมาใช้เป็น EP หน้าก็ได้หรืออาจจะเป็นเดย์ก็ได้เพราะเดย์แปลว่าจบสิ้นและเริ่มต้นใหม่มันเลยมองว่าอาจจะเป็นเดย์ก็ได้คือทุกอย่างจะจบลงใน EP หน้าแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับผมแล้วอาจจะเกี่ยวกับความตายของใครสักคนหนึ่งก็ได้หรือสิ่งที่หลีกหนีไม่พ้นก็ได้เนาะแล้วค่อยจบด้วย EP สุดท้าย EP สุดท้ายอาจจะกลายเป็นไพ่ที่มันต้องเป็นไพ่ ending นิดนึงไพ่ที่พูดถึงแบบว่าความแบบสิ่งที่เราได้เจอมาสุดท้ายมันเข้าใจละพี่ว่า EP จบคือ The World มันคือไพ่สิ้นสุดของ Major Arcana หมายความว่าจุดสุดท้ายละ The Final ละงั้น EP ต่อไปมันน่าจะคล้องกับ Date พอดี Date ก็คือจบเนาะทุกอย่างจบสิ้นแล้วเริ่มต้นใหม่ Date ไม่ได้แปลว่าตายนะ Date แปลว่า Rebirth หมายความว่าจบและเริ่มใหม่เพราะฉะนั้นพอเริ่มใหม่ด้วย EP สุดท้ายคือ The World ก็คือบทสุดท้ายใบสุดท้ายของ Major Arcana พอดีก็จะเป็น Date และ The World ต่อกันก็จะเป็นแบบนั้นก็ได้น่าสนใจรอติดตามชมกันครับส่วนความรักของตัวละครอีกคู่หนึ่งคือเซฟกับฟรังเนาะหมอต้นไม่ใช่หมอต้นหมอปกป้องกับต้นอันนี้ก็หวานมากฉันงงว่าเข้ากรมตำรวจได้ง่ายขนาดนี้เลยตำรวจแต่ไม่ชอบซีนหนึ่งนะไม่ชอบซีนที่เหมือนตอนที่พยายามจะสืบสวนตัวกสิดิตแล้วรู้สึกว่าซีนนั้นมันดูอ่อนๆไปหน่อยมันดูเหมือนแบบดูตั้งห้องขึ้นมาแล้วก็สัมภาษณ์ดูกลวงๆไปหน่อยดูแบบถ้าเทียบกับเรื่องอื่นที่เขาทำฉากสืบสวนเขาดูเข้มข้นกว่านี้มันดูไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่พี่แฮมรู้สึกว่าฉากนี้มันดูแบบไม่ค่อยโฟกัสทำได้ไม่ดีสำหรับพี่แฮมนะแต่พอเป็นเคมีความหวานของตัวเซฟฟรังในบทของต้นและปกป้องทำได้ดีก็อะไรกันว่าอะไรวะฉากหวานทำได้ดีเคมีมาหมดแต่พอฉากจริงจังแบบว่าเป็นตำรวจสืบสวนดูแบบมันดูไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่มันดูแบบเรื่อยๆไปหน่อยอะไรเงี้ยตัวนี้เป็นรู้สึกว่าเขาทำบางสิ่งได้ดีแล้วกันในการอธิบายความสัมพันธ์ตัวละครในเรื่องของการเล่าตัวละครในเรื่องของการเรียนรู้จากตัวละครเขาทำได้ดีมากๆแต่พาร์ทของการที่เหมือนพอเป็นบทที่มันต้องมีความจริงจังมีความ seriously ขึ้นมาเขาทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ต้องแบบว่ารู้สึกมีความแตกต่างอยู่เนาะแล้วก็ลูกฉันน้องอินจะร้องไห้ทุก EP ไม่ได้ EP นี้ก็ร้องตั้งแต่ต้นเรื่องโถ่เราน้ำตาจริงๆแต่ต้องบอกว่าซีเล่นเก่งมากนะคือซีเล่นตอนที่จังหวะที่เหมือนแบบ
เปิดรูปขึ้นมาเนาะกล้องถ่ายรูปเนาะแล้วก็เห็นกำไรได้กำไรมาแล้วก็เปิดรูปขึ้นมาแล้วก็เห็นแบบโมเมนต์น่ารักแล้วก็นึกถึงความสัมพันธ์ของเขากับหมอทัพอะแล้วน้ำตาหยดอะคือแบบเป็นเจ้าน้ำตาจริงๆคือสั่งน้ำตาได้แหมะคือแบบเล่นดีมาก2คนนี้เล่นเก่งมากคือแบบใส่ตาเป็นซิงกันมากแล้วหมอทัพนะบทจะกวนบทจะน่ารักก็คือแบบน่ารักอะแล้วมันมีความเป็นจิมมี่สูงมากในบางพาร์ทอะไรเงี้ยน่ารักอะโอเคครับรอไปชมแล้วกันตอนหน้าเป็นยังไงแล้วก็รอแฟนปาร์ตี้วันสุดท้ายมันยังไม่หมดนะฮะวันจันทร์เป็นวันทำงานเนาะใครที่แบบยังพอว่างงานอยู่ยังพอแบบลางานได้ลองไปจับจองกันนะที่นั่งเหลือไม่เยอะละเหลือประมาณ100 กว่าที่ลองไปดูกันได้นะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งละกัน TikTok นะครับผม Ham ATS Channel ฝากติดตามด้วยวันนี้ประมาณนี้ขอไปห่มผ้าห่มหมออินให้อุ่นๆหน่อยละกันเพราะอีพีนี้เขาหวานมากไปละบ๊ายบาย